สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเรียนเพนะครับคลิปนี้มาสอนตัวระบบจารึกนะครับคือเป็นระบบที่ช่วยเพิ่มพลังในการต่อสู้ในการลงดันเราได้เยอะมากๆเลยนะครับผมก็คือตัวสิ่งนี้นั่นเองนะครับที่เรียกว่า inscription นะครับจารึกแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับซึ่งวิธีการได้มาของตัวจารึกเนี่ยนะครับมาได้อยู่ทั้งหมด2วิธีหลักๆครับผม วิธีที่1ก็คือเราไปลงดันครับลงดันแอดเวนเจอร์นะครับตรงนี้แล้วก็มาที่ Abyss นะครับจะบอกว่าแนะนำว่าปรับเป็นภาษาอังกฤษก็ดีนะครับเพราะว่าข้อมูลมันจะตรงกว่าครับแล้วก็เราสามารถเก็บข้อมูลจากแบบไกด์คนต่างชาติได้ด้วยนะครับอันนี้แนะนำก็ขออนุญาตทำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับผมเข้าใจไม่ยากครับอ่ะทีนี้สิ่งที่เราได้มาจากตรงลงดัน Abyss เนี่ยก็คือมันจะมีบอกว่าคุณจะได้ Random Inscription ก็คือจารึกเลเวล2หรือสูงกว่าขึ้นไปตรงนี้นะครับอันนี้คือจุดที่เราได้จารึกมานะครับแต่ว่าตรงนี้จะดรอปเฉพาะตอนนี้จารึกมี2เวอร์ชันครับผมจะเรียกขั้น1จารึกขั้น1กับจารึกขั้น2นะครับตามชื่อกล่องเลยนะครับหรือไปดรอปจากตรงนี้นะครับนี่จะสังเกตว่าอันนี้เขียนว่า to random inscription แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นอันนี้คืออุปกรณ์อียิปต์อุปกรณ์อียิปต์คือไม่ได้ดีมากครับมันจะดรอปจารึกแบบสุ่มเลยนะครับแต่อันเนี้ยมันจะการันตีเลเวล2หรือสูงกว่านะครับซึ่งจารึกที่เราต้องการก็คือจารึกเลเวล3ตรงนี้ครับสิ่งที่เราต้องการนะครับหลักๆเลยคือเราต้องการเลเวล3เพราะว่าเลเวล3จะปลดตัวของเรียกว่าเป็นออปชันแล้วกันเนาะที่พิเศษกว่านะครับอย่างเช่นเนี่ยเลเวล8กับเลเวล9เนี่ยต่างกันเยอะมากเลเวล8ไม่ได้บวกอะไรเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเลเวล9ผมจะบอกแล้วว่าโอ้เพิ่มดาเมจนะครับในส่วนของตอนแปลงร่างเพิ่มขึ้นแต่สกิลดาเมจเพิ่มขึ้น 100% เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องการจารึกเลเวล3นะครับก็คือมาจากตรงนี้นะครับเพราะงั้นส่วนใหญ่ถ้าเรากำลังหาจารึกขั้น1อยู่นะครับเราต้องการหาได้ไวๆดีๆเนี่ยก็จะนิยมมาลงตัวของบิสกันนะครับซึ่งจารึกไม่สามารถเอาจากตัวรองมาให้ตัวหลักได้นะครับก็ต้องใช้ตัวละครนั้นๆทำเนาะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับอีกช่องทางหนึ่งจะบอกว่ามี3ช่องนะคือลงดันที่ผมว่านั่นแหละนะครับแต่ว่าโอเคเรียกว่าเป็นเคียร์จี้แล้วกันเนาะตอนแรกบอก2นี่เดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจเป็น3ดีกว่านะครับก็คือจากลงดันตรงนี้นะครับหรือมาลงโคออปก็ได้การลงโคออปเนี่ยนะครับก็ได้ตรงนี้เหมือนกันต้องเป็นตั้งแต่ตัวดัตเฟเธอร์ลงไปนะครับก็คือตอนนี้หาได้3ดันนะครับ เนี่ยนะครับก็จะดรอปจารึกตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราโอกาสได้เลเวล3เนี่ยมันจะเยอะขึ้นถ้าเกิดว่าเราลงโหมดรีเจนเนี่ยมันจะบอกว่าเลเวล3 inscription ก็คือจารึกเนี่ยเรทอัพก็คือเพิ่มขึ้นนะครับเพราะงั้นการลงระดับรีเจนจะมีโอกาสดรอปจารึกเลเวล3มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ลงเป็นรีเจนนะครับแต่ด้วยความที่ดันดัสเฟเธอร์เป็นดันที่สามารถรัดดันได้แล้วคือกวาดล้างได้แล้วนะครับเพราะงั้นก็ไปลงให้ผ่านรอบนึงที่เหลือก็กดกวาดล้างรัวๆได้เลยนะครับจะมีโอกาสได้จารึกขั้นสูงเลเวล3ได้จารึกแล้วจารึกเลเวล3ได้ง่ายกว่านะครับผมส่วนดันคาเคนตรงนี้ก็นะครับเหมือนกันนะครับก็คือถ้าเกิดเราลงรีเจนนะครับก็เหมือนไหมนึกว่าเหมือนไม่เหมือนนะครับตรงนี้ไม่เพิ่มนะครับตรงนี้ไม่เพิ่มโอกาสได้เลเวล3ขออภัยนะครับแก้ข้อมูลคิดว่ามันเพิ่มมาตลอดเลยเนี่ยนะครับเพราะงั้นตรงนี้ลงแค่อีลิทก็พอครับตามที่เกมเขียนนะครับคาเคนตรงนี้อีลิทก็พอแล้วก็ตัวของฮาร์ดนะครับทีนี้ตัวของฮาร์ดเนี่ยมีข้อดีคือมันจะเพิ่มโอกาสได้ตัวของ Advanced Skill Inscription ด้วยนะครับก็คือเป็นจารึกขั้น2นั่นแหละนะครับจารึกอันนี้คือสิ่งที่ตามหากันในแพทปัจจุบันตอนนี้นะครับนี่นะครับนี่ครับเนี่ยTranscendent Technique ตามส่วนเลยครับเนาะนะครับเดี๋ยวผมขอส่องของตัว Regen ให้นิดนึงว่ามีข้อแตกต่างไหมนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะก็แนะนำว่านะครับก็ลง Elite ก็พอแล้วนะครับผม2ด้านนี้อันนี้คือวิธีการได้จารึกมานะครับหาจากไหนเนาะนะครับแล้วก็ช่องทางที่3ผมว่ามันจะมีช่องทางที่4เพิ่มแล้ว นึกออกอันหนึ่งแล้วนะครับอันนี้คือรีรันเอนลี่นะครับซึ่ง
แนะนำว่าคือรีมาแล้วเราก็สามารถเอาเศษจารึกตรงนี้ไปซื้อได้ซึ่งเศษจารึกตรงนี้ก็ได้มาจากการย่อยจารึกที่เราได้มาในด่านนั่นแหละครับเนาะนะครับหลักๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับเราใช้ตังค์ก็คือใช้ทองในการรีนะครับยิ่งรีจำนวนเพิ่มขึ้นทองที่ใช้ก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนตัวแนะนำให้รี10 ถึง 20 ครั้งก็พอถ้าแนะนำจริงๆก็20 ครั้งครับกำลังดีนะครับกำลังดีนะรู้สึกว่าไม่ได้ใช้ตังค์เยอะเกินไปในการรีนะครับแต่ประหยัดมากๆก็คือ10 ครั้งนะครับจะประหยัดที่สุดเลยนะครับก็60 ครั้งจะการันตีได้กล่องเลือกอันนี้1อันนะครับซึ่งผมก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นจารึกขั้น2นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น Advanced Skill หรือตัวของ Transcendent Technique ตรงนี้นะครับนะครับก็จะใช้ทั้งหมด5อันคือ Transcendent 3อันที่ Level 3ก็คือใช้3อันเพราะว่าเราจะรวมให้เป็น Level 9เนาะคือ3 บวก 3 บวก 3นะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ถ้างงเดี๋ยวอธิบายตอนสวมใส่ให้ดูทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวของAdvanced Skill จะใช้อยู่ทั้งหมด2สล็อตนะครับผมก็คือ5แต่ในระหว่างที่เรารีเนี่ยทุกๆ10ครั้งจากการรีตรงนี้จะการันตีนะครับแต่ว่าใน10ครั้งนั้นให้ทุก10ครั้งนั้นใน10ครั้งนั้นเนี่ยอาจจะออกมาครั้งที่5ที่6ก็ได้แต่ว่าใน10โลนั้นน่ะจะการันตีโผล่เลเวล3มาแบบสุ่มอันนึงให้เราเลือกซื้อนะครับถ้าโชคดีเนี่ยเราเติร์อันนี้ Advanced Skill Level 3ไปถือว่าโชคดีมากนะครับก็จะทำให้เรามีจารึกพบได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าไอเศษจารึกนี่หาไม่ยากเลยนะครับเนาะ ช่องทางที่4ก็คือเติมซื้อนะครับ สามารถเติมซื้อได้นะครับถ้าแบบเร่งรีบจริงๆนะครับก็ส่วนตัวผมก็มีซื้อไปเช่นกันนะครับก็คือตรงนี้นะครับจะลึกเลเวล3นะครับไม่ว่าจะเติมซื้อหรือจากเติมในแพ็กเกจต่างๆนะครับพวกแพ็กเกจคาม่าเซเลเยอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีให้สุ่มดีกว่าเนาะเป็นสุ่มเลเวล3ละกันนะครับแล้วก็ช่องทางที่4ก็มาจากกิจกรรมแล้วกันเนาะนะครับเนาะเพราะว่ามีจากกิจกรรมที่สุ่มได้เหมือนกันนี่นะครับเราก็ได้กล่องเลือกเลยนะครับแต่อันนี้จะเป็นจารึกขั้น1นะครับช่องทางได้จารึกเยอะแยะเลยครับตรงนี้อีกนะครับ อาจจะเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็ยังว่าเป็นช่องทางที่5ดีไหมนะครับจริงๆแล้วก็เราสามารถได้จากตัวระบบลูกศิษย์ด้วยนะครับถ้าเรามีลูกศิษย์นะครับหรือว่าเราได้จากอาจารย์นี่แหละอาจารย์ส่งมาให้นะครับเมื่อคุณสมมติว่าคุณเป็นลูกศิษย์แล้วกันเนาะคุณไปหาอาจารย์เนี่ยนะครับคุณไปหาอาจารย์นะอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะเอาจารึกมาใส่เป็นรางวัลอย่างนี้ได้นะครับอาจารย์ก็จะส่งจารึกเลเวล3ที่ไม่ใช้แล้วส่งมาให้เราได้นะครับเพราะงั้นจริงๆถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยหาอาจารย์แล้วก็ไปเล่นด้วยกันเนี่ยก็ถือว่า ได้จารึกครบไวนะเพราะว่าอาจารย์ส่วนใหญ่จะมีจารึกล้นแล้วไม่ใช่แค่ครบนะครับคือมีล้นแล้วนะครับเมื่อเราเก็บเลเวลลูกศิษย์มาถึงเกณฑ์ที่กำหนดก็คือเลเวล12เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใส่จารึกเข้ามาไว้ในนี้ได้นะครับ เลเวล10ก็ได้นะเนี่ยจริงๆเลเวล10จะเป็นชุดอย่างเดียวเนาะส่วนเลเวล12จะเป็นจารึกนะครับเลเวล14จะเป็นพวกอุปกรณ์พวกฉายารองเท้ารอยเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแฟชั่นนะครับก็คือที่เลเวล12ก็คือจะได้นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์แล้วก็ทำลูกศิษย์แบบไปทำ AD เด็กมาเอาง่ายๆมาเป็นลูกศิษย์แบบผมอย่างเงี้ย นะครับผมก็นะครับมันจะมีให้เราสามารถที่จะซื้อได้จากตรงนี้นะครับเป็นแรนดอมนะครับได้ทั้ง4ส่วนเลยนะครับจะอยู่ในขอบเขตของจารึกขั้น1นะครับจารึกขั้น2ก็จะยังไม่ได้นะครับซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ว่าถ้าแบบอย่างผมเนี่ยผมไอ้พวกนี้ผมครบแหละนะครับผมก็เลยแบบไม่ค่อยซีเรียสมาก ไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับผมก็ต้องทำไปประมาณนี้นะครับแต่ก็มีส่วนอื่นๆเหมือนกันเนาะที่เราก็จะแลกได้ระบบศิษย์อาจารย์ก็เป็นระบบที่แนะนำนะครับให้ทำเหมือนกันนะครับถ้ามีเวลานะครับทีนี้เรารู้ที่มาของการหาจารึกทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับก็มาดูว่าเวลาเราใส่จารึกเนี่ยเราใส่ยังไงได้บ้างนะครับเพราะงั้นมันจะมีคำถามแรกเลยก็คือทำไมเนี่ยอันนี้เลเวล9ทำไมอาวุธใส่ได้แค่เลเวล7ทำไมประดับใส่ได้แค่เลเวล7เองนะครับก็ต้องบอกว่าที่มันเลเวล9ได้ก็เพราะว่าอุปกรณ์เซตนี้นะครับเป็นไอเซตทาบูเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเป็นเซตที่พิเศษกว่าเซตอื่นก็คือเป็นผมเรียกว่าเป็นเซตจารึกละกันเนาะนะครับมันจะทำให้เราใส่จารึกได้รวมสูงสุดที่เลเวล9นั่นเองนะครับผม
ก็ถามว่าเหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่จะลึกครบแล้วเนี่ยแต่ว่าจะใช้ดีก็คือต้องใส่เลเวล3ทุกช่องเลยแต่ถ้าเกิดเลเวล7เนี่ยให้ดูนะถ้าเป็นเลเวล7อย่างเช่นเราไปใช้ชุดเซตผีเสื้อตรงนี้นะครับนี่อันนี้มันใส่ได้แค่เลเวล7นะครับแต่ว่าไม่ได้แย่นะครับคือใส่ได้เลเวล7แต่ว่าสแตทตัวชุดมันก็เก่งในตัวมันเองนะครับส่วนอันนี้ใส่ได้เลเวล9สแตทตัวชุดก็จะยังไม่สู้ผีเสื้อแต่ว่ามันมาเก่งจากตัวของจารึกนะครับเกมมันทำออกแบบมาแบบนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่เลเวล7เนี่ยก็จะเห็นว่ามันทำง่ายกว่าเพราะว่าเราใช้คอที่เป็นจารึกเลเวล3เราใส่อยู่แล้วนะครับไอ้ที่เหลือ2อันเนี่ยเราใส่เลเวล2ได้เราไม่จำเป็นต้องหาจารึกเลเวล3นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะง่ายสำหรับผู้เล่นใหม่มากกว่าหรือว่าคนที่เป็นผู้เล่นสายเติมน้อยหรือสายชิลอะไรอย่างเงี้ยที่จารึกไม่สามารถครบเร็วได้เหมือนกับคนสายแบบเติมอัดจะได้เยอะๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าจารึกไม่ครบเนี่ยมันไปทำอันนี้ยากครับมันก็จะยังดึงประสิทธิภาพมาไม่ได้มากนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีจารึกหลักเลเวล3เลยก็จะไปใช้แบบเลเวล3อันหลักอันนึงก็ได้นะครับแล้วก็ใส่2หรือแบบผสมเลยแต่ว่าเลเวล7มันจะต้องมีอันนึงที่มันเป็นเลเวล3นะครับแต่ก็ใส่ผสมได้อย่างเช่นอันนี้3ผมไปใส่ไอ้นี่3แทนต่อได้ไปใส่ Attribute Master 3ก็ได้นะครับแล้วที่เหลือก็2คือความยืดหยุ่นในการทำมันก็จะง่ายกว่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทริคในการแนะนำแล้วกันว่าใครไอเทมรู้สึกว่าจารึกยังไม่ได้เยอะมากก็ไม่ต้องทำเซตมาลิกนะครับไปทำเซตผีเสื้อนะครับผมทีนี้เราจะเพิ่มเลเวลของจารึกตรงนี้หลักการมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือสมมุติว่าผมใส่ตา Transcendent นะครับที่เลเวล3ตรงช่องนี้นะครับซึ่งตา Transcendent ตรงนี้นะครับตาเนี้ยนะครับเป็นตาที่ใส่ได้ในช่องของหมวกถุงมือรองเท้าซึ่งมันจะบอกอยู่ครับมันจะบอกส่วนอยู่ว่าใส่ได้ส่วนไหนนะครับซึ่งคือวิธีดูครับมันจะแอบดูยากนิดนึงนะครับมันจะต้องดูจากตรงนี้ไอพวกจารึกตรงนี้นะครับดูตรงนี้ก็ได้นะครับว่าในส่วนของเวพอนนะครับมีจารึกอะไรใส่ได้บ้างอย่างเงี้ยครับนี่ตัวของโคชชิ่งเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างเงี้ยอะไรบ้างมันจะมีบอกอยู่นะครับแต่ผมพยายามไม่อยากให้งงตรงนั้นแล้วกันเนาะนะครับก็เดี๋ยวก็จะแนะนำจารึกที่จำเป็นในการใช้เลยแล้วกันนะครับถ้าณปัจจุบันนี้ไล่ไปตั้งแต่อาวุธเลยนะครับตัวที่ทุกคนต้องมีเลยก็คือตัวของตัว Superior Technique นะครับผมเพราะว่า Superior Technique มันจะเพิ่มเรียกว่าเพิ่มดาเมจของตัวสกิลนั้นๆนะครับบวก1อย่างเงี้ยนะครับก็คือถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะครับเป็นตัวคูณแยกที่มีหาได้น้อยมากนะครับผมนะครับสกิลบวก1นะครับแล้วก็จะได้บัฟของตัวสกิลนั้นๆสกิลของอาชีพนั้นๆที่เป็นสกิลคอหลักก็คือมันแรงขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับการแปลงร่างอยู่ได้นานขึ้นแล้วแต่อาชีพมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเขาเรียกว่าจารึกประจำอาชีพนะครับผมเพราะงั้นอันนี้แนะนำให้มีที่เลเวล9นะครับเริ่มใช้ดีตั้งแต่เลเวล7แล้วนะครับก็คือเราสามารถที่จะใส่3 2 2ก่อนได้นะครับแต่สุดท้ายจะต้องใส่3 3 3หลักการมันจะเป็นอย่างนี้ก็คืออาวุธไอช่อง Superior Technique เนี่ยมันจะเป็นช่องอาวุธแล้วก็ช่องของเครื่องรางกับตาประทับอันนี้นะครับเนี่ยแล้วผมก็เอามาใส่นะครับนี่เอามาใส่มันหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับมันหน้าตาเหมือนกันเลยว่าผมทำให้มันไม่งงนะครับเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นเลเวล9แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมถอดนะครับมันจะบอกว่าเลเวล6เนี่ยตอนนี้เลเวล6อยู่ใช่ป่ะใส่อีกก็จะกลายเป็นเลเวล9เก็ทไหมอันนี้คือวิธีการเพิ่มเลเวลให้มันยังไงให้มันขึ้นเลเวลยังไงก็คือการใส่ให้มันเป็นผลรวมที่เราต้องการนะครับซึ่งเราต้องการเลเวล9เราก็ต้องเอาจารึกเลเวล3อันมาใส่ในช่องนะครับซึ่งมันก็จะบอกอยู่ว่าอันเนี้ยใส่ได้ช่องไหนบ้างนะครับซึ่งถ้าจำง่ายๆก็คือใส่จารึกอันนึงมันจะใส่ได้3ช่องพูดง่ายๆจำง่ายๆเลยจารึกอันนึงมันจะใส่ได้3ช่องอุปกรณ์นะครับที่ถูกกำหนดไว้แล้วนะครับจะมีแค่เสื้อกับกางเกงที่จะมีแค่ใส่ได้2ช่องนะครับผลรวมมันจะเป็นเลเวล6นะครับซึ่งจารึกที่แนะนำถัดไปเลยก็คือจารึกของ Extraordinary นะครับอันนี้เป็นจารึก
ที่แนะนำให้มีนะครับเป็นพื้นฐานเลยที่เลเวล6เหมือนกันก็คือเราต้องการเลเวล3 2อันนะครับมันก็จะเป็นสกิลประจำอาชีพอีกแหละนะครับเป็นการเพิ่มผลที่ทำให้สกิลอาชีพนั้นดียิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับ Superior Technique กับ Extraordinary นะอันนี้ผมพูดถึงจารึกขั้นที่1ก่อนนะครับทีนี้ในส่วนของตัวอาวุธเนี่ยนะครับที่เหลือเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเนี่ยอันที่เรามีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบอกหมดนะครับตรงเนี้ยนะครับสามารถที่จะดูได้นะครับตรงเนี้ยที่อีก2อันที่เหลือเนี่ยสมมติว่าเราเลเวล7ทุกคนจะเหมือนผมแหละเลเวล7ตอนเนี้ยนะครับอันนี้เราก็ต้องมาเลือกว่าเลเวล2อีก2อันเราจะใส่อะไรดีถ้าเราขาดคีย์เราก็เลือกสมิธนะครับเพราะว่าจะได้คีย์เรทแล้วก็คีย์ดาเมจ 8% ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ unbreakable นะครับก็อันนี้คือแรงมากนะครับแรงมากแต่มีเงื่อนไขคือเลือดเราต้องเต็มนะครับถึงจะทำดาเมจได้สูงที่สุดนะครับผมอันนี้นะถ้าเกิดว่า2อันนี้เลเวล2ไม่มีเราใส่อะไรแทนได้บ้างนะครับก็จะมีแนะนำตัวของ Air Supremacy นะครับก็คือโจมตีกลางอากาศแรงขึ้นนะครับซึ่งปกติเกมนี้ส่วนใหญ่เราจะโจมตีกลางอากาศครับหรือไม่ก็อารีอานก็ได้นะครับเลเวล2พอใส่ทูไทยไปได้นะครับก็จะได้ในเรื่องของเราจะใส่ได้รวมถึงเลเวล6ครับมันก็จะได้ทั้งคีย์ดาเมจสกิลดาเมจอะไรแบบนี้นะครับหรือเลเวล4ก็จะใส่ที่เลเวล4ก็ได้นะมันแล้วแต่การผสมนะครับมันแล้วแต่การผสมนะอันนี้ผมไปเน้น unbreakable นะครับอันเนี้ยคือค่อนข้างแรงนะครับผมอันเนี้ยเป็นเรื่องของการที่ว่าเรามีจารึกอะไรในตัวเราก็ใส่อันนั้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดีสุดยังไงก็คือตามนี้เลยนะครับ Superior Technique Unbreakable แล้วก็ Smith จะดีที่สุดถ้าคีย์เกินก็ไปใส่ Air Supremacy หรือ Ariane ก็ได้นะครับเพราะว่ามันแค่เลเวล4เองนะครับไม่ได้เป็นนัยยะสำคัญอะไรนะครับอันนี้ใส่ที่เลเวล8เนาะนะครับต่อมาที่ตัวของส่วนหมวกส่วนของหมวกเนี่ยนะครับเมื่อกี้พูดถึงส่วนอาวุธแล้วก็จำนี้นะอาวุธเครื่องรางตาประทับตรงนี้นะครับก็คือที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับเห็นไหมอันนี้ผมใส่เลเวล3อันนี้ใส่เป็นเลเวล3 2อันแล้วก็สมิธอันนี้1นะครับก็ออกแบบมาให้มันดีที่สุดแหละประมาณนี้ส่วนหมวกจะเป็นส่วนหมวกถุงมือแล้วก็รองเท้านะครับจะใส่เหมือนกันนะครับผมก็ส่วนนี้จะเป็นจารึกขั้น2นะครับที่แนะนำนะครับจารึกขั้น2เนี่ยตอนนี้อาจจะหายากหน่อยก็รีร้านน้องเอลลี่หรือลงคาเคนฮาร์ดที่เป็นดันล่าสุดในการลุ้นดอกมาละกันเนาะหรือไม่ก็ไปสุ่มจากวิธีการที่ได้มา5อย่างที่ผมว่านะครับผมลองดูนะครับก็คือเราต้องการสิ่งเนี้ยที่เลเวล3ทั้งหมด3อันเลยนะครับก็เป็นสกิลประจำอาชีพหมดนะครับแล้วก็แนะนำถัดไปก็จะเป็น Adaptive Technique นะครับอันนี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มตัวของ Main Skill ก็คือตัวสกิลแถวแรกนะครับสกิลมันจะมี2แถวนะแถวแรกแล้วก็แถวที่2นะครับเวลาเราใส่ในสล็อตแล้วก็เมื่อเรากดสกิลปุ๊บมันก็จะไปลดคูลดาวน์สกิลแถว2และเมื่อเรากดสกิลแถว2เราก็จะไปลดสกิลแถว1นะครับก็เกมนี้ลดคูลดาวน์แบบอย่างเงี้ยก็เป็นออปชันที่ค่อนข้างดีครับแล้วก็เมนสกิลดาเมจก็เป็นตัวคูณใหม่ที่เป็นตัวคูณเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็ถือว่าแรงมากนะครับแล้วก็สกิลแรงๆส่วนใหญ่เราก็จะอยู่สกิลสล็อตแรกนั่นเองนะครับแล้วก็ Destruction นะครับอันนี้ก็เป็นอันที่แนะนำเลยเพราะว่าตอนนี้เป็นเมตาในเรื่องของการสกิลอันติแรงๆนะครับสกิลอันติมันแรงมากนะครับตอนนี้เพราะงั้นไอ้ตานี้มันเป็นตัวช่วยในการลดคูลดาวน์อันตินะครับเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์จะทำงานได้1ครั้งต่อ2วิหมายความว่าทุก2วิเราจะลดคูลดาวน์อันติได้1วิเลยนะครับเพราะงั้นก็แต่ก็เป็นตาที่เป็นจารึกที่เล่นยากนิดนึงเพราะว่าเราก็ต้องเอาสกิลแบบคูลดาวน์ไวๆมาช่วยในการกดลดคูลดาวน์ทุก2วินะครับจะทำให้อันติคูลดาวน์ลดลงนั่นเองนะครับผมก็เวลาเล่นก็ถ้ามีสมาธิดีๆหน่อยเนี่ยเรากะจังหวะในการแบบทุกๆ2วิกดสกิลทีนึงนะครับก็ทำให้เราลดสกิลคูลดาวน์อันติได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าทุกๆ2วิเราก็ต้องการที่เรากดเรียกทุกๆ2วิได้มันก็ทำให้สกิลดาเมจนะครับไอ้ดาเมจโบนัสเนี่ยเพิ่ม 5% เนี่ย5สแต็กก็คือ 25% อยู่ตลอดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้สกิลอะไรเลยมันจะล้างสแต็กนะครับก็คือเป็นจารึกที่ดีมากนะครับแต่ถามว่าเล่นยากไหมเล่นยากครับผมนะครับถามว่ามีอะไรทดแทนกันได้บ้างนะครับ ถ้าเราไม่มีนะครับก็
ทั้งหมดไอสองอันเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้ตามจารึกที่เรามีเลยนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นสวิตเนตได้คิวสตีกได้นะครับสปินได้นะครับตามที่มีเลยนะครับหรือจะเป็นออฟเฟนซีฟก็ยังได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราทำแอตแทกสปีดเกิน350เลยนะครับผมทุกๆ5เนี่ยนะครับก็คือเกิน350เลยนะครับถึงจะใช้เวิร์กนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้สวิตเนตแล้วก็คิวสตีแล้วก็สปินนะครับแล้วแต่ว่าเรามีอะไรเนาะอันนี้คือส่วนหมวกถุงมือรองเท้านะครับผมก็ใส่เหมือนกันได้เลยอย่างเงี้ยที่เลเวล9ก็คือใส่เหมือนกันได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่เลเวล9มันเป็นเลเวล7อย่างเงี้ยก็อันเนี้ย1ที่เหลือก็เลเวล2ผสมกันไปก็ได้นะครับเน้นไปที่ตัว Adaptive Technique ก็ได้นะครับตามนี้เลยครับตามจารึกที่เรามีเลยครับผมเนาะแต่ส่วนตัวผมอันนี้ส่วนตัวผมเองผมค่อนข้างชอบ Adaptive Technique มากกว่านะครับผมตัว Destruction ก็ผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยเวลาเล่นนิดนึงนะครับผมแบบมันต้องเพ่งสมาธิในการกดผมเป็นคนชอบกดสกิลทิ้งให้หมดเลยครับแบบไม่ต้องมาแบบเลี้ยงทุกๆ2 วิอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่สไตล์นะครับผมเนาะก็ใจก็อยากไปทำผีเสื้อครับแต่ว่าบิวขึ้นทาบูมาแล้วก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมก็จะให้ตั้งใจเล่นก็เล่นได้ครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนของตัวเสื้อกับกางเกงนะครับเสื้อกับกางเกงนี่ทำง่ายว่ามันใช้จารึกเลเวล3แค่2อันเองนะครับก็อันนี้ล็อกก็เลย extraordinary นะครับแล้วก็ตัวของ cleansing นะครับที่ใส่เนาะก็เป็นอันที่เพิ่มดาเมจเสริม 14% เลยนะครับตัวคูณนี้มันไม่ค่อยมีก็ตีว่าแบบแทบจะเป็น final damage เลยนะครับมีดาเมจเท่าไหร่ก็ได้อันนี้มาก็บวกไปอีก 10% ในแถวเนี้ยนะครับแล้วก็ advanced skill เป็นจารึกขั้น2นะครับผมก็แน่นอนว่าโคตรแรงนะครับผมนะครับก็เพิ่มดาเมจสกิลแรงขึ้นนะครับผมเป็นคูณที่สกิลเลยนะครับแต่บางอาชีพเราเน้นสกิลเลเวลน้อยๆก็ใช้ fundamental ได้นะครับ advanced skill นี่อาชีพไหนที่ไม่ได้เน้น advanced skill ก็อาจจะแบบข้ามได้นะครับเนาะข้ามได้มีชาได้ใช้ fundamental แทนก็ได้นะครับเพราะสกิลเลเวลน้อยก็เวิร์กกว่านะครับ ครับไอช่องนี้ทำง่ายมากๆนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ advanced skill ก็ fundamental ใส่ไปแล้วแต่อาชีพเลยนะครับถ้าไม่มีก็ใช้ anomaly break หรือ ball breaker ก็ได้นะ มันก็โอเคนะครับบอสโลกแตกบอสโลกแตกแล้วก็รีคูลดาวน์นะครับประมาณนี้ต่อไปจะเป็นส่วนประดับ3ชิ้นก็คือสร้อยปลอกแขนแล้วก็แหวนนะครับอันนี้เป็นจารึกขั้น1ครับก็คือแนะนำเลยนะครับให้ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับเซตตามนี้เลยก็ได้ก็คือเป็นตัวของ Challenger ก็ได้นะครับ Challenger 3หรือไม่ก็เป็นนี่ก็ได้นะครับถ้าง่ายๆนะถ้าง่ายๆก็ใช้ Elemental Endurance ก็ได้นะครับมันได้กันหมดเลยนะครับมันได้กันหมดเลยนะครับเป็นเน้น Elemental Endurance ที่เลเวล9ก็ได้นะครับก็คือมันที่เลเวล7เนาะแล้วก็เลือกสักอันหนึ่งที่มันจะเป็นเลเวล9นะครับก็เอาอันนั้นมานะครับส่วนใหญ่ก็ใช้วนกันอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ Challenger Attribute Master แล้วก็ Elemental Endurance นะครับเพราะว่ามันก็บวกสเตตนะครับสเตตในมุมของการโจมตีเพิ่มตัวคูณธาตุเข้าไปครับในพวกนี้ครับได้ตัวคูณธาตุนะครับ Challenger ก็โอ้โหดาเมจบอส 10% แถมมีมาร์กอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ตาแรงครับอันอื่นๆก็ไม่ค่อยน่าสนใจเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้วนๆพวกนี้นะครับก็บริหารเอาแค่เลเวล7เองนะครับว่าอันไหนมันจะเลเวล3 อันไหนมันจะเลเวล2ก็ใส่ผสมตัวถั่วกันไปก็ได้นะครับเนี่ยก็ใส่ผสมมาอันนี้ทีเลเวล3นี่เลเวล1พออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับระบบจารึกนะครับน่าจะแบบละเอียดมากนะครับก็คลิปนี้มีบอกสามารถก็ถ้าสรุปก็คือคลิปนี้มีบอกเลยว่าหาจารึกจากที่ไหนบ้างยังไงนะครับแล้วก็ใส่จารึกอะไรบ้างนะครับทำไมอันนี้มีจารึกใส่ได้เลเวล9คนอื่นบางทีเราใส่ได้เลเวล7อะไรเงี้ยก็มีบอกนะครับผมนะครับแล้วก็ผสมจารึกยังไงบ้างนะครับแล้วก็ระบบจารึกเนี่ยเรารวมเลเวลยังไงให้มันเป็นเลเวล9นะครับผมก็บอกครบหมดในคลิปเดียวเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำช่องให้กับผมได้นะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับแล้วก็เพียงแค่เข้ามาดูนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆแล้วนะครับผมก็เล่นเกมกันให้สนุกครับนะครับบ๊ายบาย